จะบรรยายในส่วนของปลาไหลลิปปิ้นนะครับก็จัดเป็นปลาไหลมอลเล่ขนาดเล็กนะครับมีสีสันสดใสนะฮะและสามารถเปลี่ยนเพศได้ตามวัยโอ้โหเป็นได้ทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยนะเมื่อตัวยังเล็กนะครับลำตัวเป็นสีดำโดยที่ไม่สามารถรู้ได้ว่าเป็นตัวผู้หรือเมียนะฮะเมื่อโตขึ้นครับลำตัวจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วก็เมื่ออายุมากขึ้นครับลำตัวก็เป็นสีเหลืองแล้วก็จะกลายเป็นตัวเมียครับโอ้สลับเพศนะฮะโอ้โหที่แท้เขาคือปลาไหลลิปปิ้นนะครับก็อันนี้เป็นพันเล็กนะมันน่าจะมีพันใหญ่อีกแต่เขาคงไม่สามารถเอามาในห้างได้นะเดี๋ยวคนจะแตกตื่นกันนะส่วนตัวนี้นะครับก็คือปลาไหลม้าลายครับปลาไหลม้าลายนะครับก็เป็นนักล่านะครับที่ดูเหมือนปลาก็ไม่ใช่มันเป็นปลาที่ไม่ใช่ปลาดุร้ายนะครับแล้วก็นิสัยขี้อายนะปลาไหลปลาไหลม้าลายนะครับรักสงบช่วงกลางวันนะครับจะชอบเก็บตัวซ่อนอยู่ในรูครับปลาไหลม้าลายนะครับตัวใหญ่มีด้วยตัวเล็กก็มีหัวเหมือนพญานาคเลยฮะแต่ไม่ใช่ครับก็คือปลาไหลลิปปิ้นครับหัวเลื้อยไปเลื้อยมาสวยงามมากจริงส่วนตัวนี้ครับก็สวยงามครับคือปลาไหลม้าลายครับมองไปก็คล้ายๆพวกงูสามเหลี่ยมกันนะครับแต่ไม่ใช่ครับเขาคือปลาไหลม้าลายครับโอ้ว่ายสวยงามมากเลยครับตัวสักขนาด1ฟุตได้นะฮะนี่ตัวนี้ม้าลายกับลิปปิ้นนะครับว่ายพร้อมๆกันเลยเหมือนพญานาคใช่เหมือนพญานาคเลยฮะไม่แน่ใจว่าใช่พวกตัวที่เคยถ่ายรูปลงในยาวๆสมัยก่อนครับสวยนะเหมือนพญานาค